enjoy noodle with me noodle กินมากมาน้ำกันเอาบ่แม่นมาอีหยังก็ล่ะก๋วยเตี๋ยวขอปรุงก่อนใส่น้ำตาล1 ช้อนใส่2 ช้อนเลยเนาะจ้ะเนาะใส่น้ำปลามีกระเทียมกับผักซี่อยู่ข้างล่างนู่นเด้อกระเทียมเจียวแล้วก็ใส่เช็คก่อนเช็คน้ำส้มสายชูกับบักพริกเลยจะสำเร็จพักกันได้หยังกินเที่ยงพี่น้องสุกคนมากินกับยาชมพู่นี่เห็นบ่นี่ใส่แบบพริกใส่หลายๆมันเผ็ดแซ่บบ่บ่เลยจะไม่แต่แค่2 ช้อนให้น้องจ้าเนาะออกสมๆจักหน่อยพริกเผาแล้วก็เราติดจักหน่อยนี่พริกป่นโอ้ที่ติดเลือดใส่ตาเบาเลยสิมันแต่ละออกไปแบบนี้เอาน้ำมาแล้วเปิดพระอบพบกระดูกหมูก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นนั่นไหมจ้าเส้นอันนี้ไหมเส้นมีก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นก็จะนึกออกเรื่องสิมันแต่เลยเบาคนมองมาเห็นมีลูกชิ้นพร้อมเด็กที่บอกให้มีลูกชิ้นพร้อมกระดูกหมูเบาเดือดเบา3 กระดูกเลยสนุกกิน4 กระดูกเลย5 กระดูกโอ้ใส่หลายๆหลดเนาะใส่เมื่อได้5 อันนี่เห็นบ่นี่เบาเดือดจังเลยก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้อยากได้เยอะต้องทำกินเองนะคะเห็นบ่ซื้อเป็นกินมาหน่อยๆเห็นบ่กันอยากได้หลายๆก็ซื้อหลายๆเห็นบ่อุ้ยเหลือสมันจังเลยเดี๋ยวนี้ไปเก็บก่อนแป๊บนึงมาแล้วพักบู๊เหลือสมันจังพักเปิดพระอบพบพักบู๊ผักแค่ชมพูไหมนี่ใส่เลยผักมีถั่วงอกแล้วก็มีนี่ยังก่อนล่ะนี่เพิ่นเอิ้นอันเขียวๆไหมบู๊อันนี้นั่นอันนี้ไหมใบกะเพราใบโหระพาโอ้ยเลยทำไมตะเลยเต็มถ้วยเปิดน้ำก้อนใบนี้โคกเปิดโคกเปิดไม่ได้มันมีเล็บตัดเล็บเหมือนไงพวกเจ้าได้ยังกินเที่ยงมากินน้ำกันนี่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่อีกแล้วเลยจะมันแต่เลยเบาหอยเบิ้งกะเบาวิธีลื่นโคกซ่าเชี่ยเจ้าดีจากพี่น้องสุคนเลยจะมันแต่เลยก่อนอื่นออกไปก่อนบางโคกแกชมพูมาเลิศนะคะมันเลิศสมันเต็มนะคะเอาซอนหน่อยบ่สะใจเอาซอนใหญ่ซอนใหญ่เลยโอ้ก็อีตำไปตัวนี้ก็อีตำไปพี่น้องบอยมันโดนออกจากถ้วยกับมี่เก็บใส่โอ้ว้าวเบาไปหน่อยโอ้กระดูกหมูได้เห็นบ่กระดูกหมูมองเห็นชัดบ่เห็นชัดไหมคะ
เดี๋ยวขอชิมก่อนเบาแซ่บเลือดจะไม่แต่เคี้ยงมือตกแตกเอานี่ออกไปก่อนแป๊บนึงเบาลุยบัดทีนี้พี่ลูกชิ้นพร้อมให้ลูกชิ้นบ่ลูกชิ้นหมูเลิศไปกระดาษจุ๊บแป๊บนึงมาแล้วกระดาษจุ๊บไม่ใช่ปากเบาพี่หน่อยมันแซ่บแล้วนี่พริกบละลายตัวนี้พริกป่นพริกอันนั้นไหมจ้ะอันพริกเผาไหมเลิศเผ็ดเลิศสมันจังไงบ้าโอ้ยกระดูกต้มเปื่อยกันกระดูกหมู
เนี่ยไปยังออกกำลังกายกับพ่อใหญ่ไม่เห็นพวกเจ้าได้เลยมั้งทะลุปูปุ้งได้มั้งเอาไปใส่ละนี่หนูอยากไปเลิศจับให้เดินตีลูกมาไม่สงสารบ่สุดยอดเลยสีนะสีส้มไหนกินผักหลายๆได้แข็งแรงไม่เลิศกระดูกอ่อนอืม